ก่อนไปดูน้องปลานั้นเราก็เริ่มหาอะไรกันหน่อยนะและนี่ก็คือมุมที่เราใช้อ่างเปรมในการทำน้ำเขียวแล้วก็ได้ลงลายแดงเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนอื่นก็ใช้กระชอนที่มีความถี่สูงหน่อยนะแล้วก็ช้อนไปช้อนมาสอนไปสอนมาสอนได้พอประมาณตามที่ต้องการเลยและทำไมเราต้องใช้ผ้ากรองที่มีความถี่สูงมากเพราะว่าน้องไรของเรามีตัวเล็กมากถ้าเราใช้ผ้ากรองที่มีตัวรูหรือว่ามีความถี่มากๆก็จะทำให้น้องไรแดงหลุดออกหมดเสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันนะเราก็เดินมาหาก๊อกน้ำสักหน่อยนะเพื่อล้างทำความสะอาดเอาเดินไปฝุ่นหน่อยนะแล้วก็ฉีดล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะกรองพวกสารเคมีซึ่งเราทำมาจากปุ๋ยน้ำเราก็ดำเนินการใส่ขวดและขวดที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นขวดบีบซึ่งสะดวกมากใครจะใช้ขวดซอสขวดส้มกระบอกแบบเราก็ได้แล้วเราก็ใส่อาหารเสร็จนะเราก็เอาไปให้น้องๆกันต่อนะ